สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กับมือถือ Open Mobile นะฮะรุ่นนี้จะชื่อว่ารุ่น F9 Pro นะซึ่งมือถือ Open Mobile เนี่ยเป็นมือถือที่แบบสำหรับคนที่สนใจเรื่องของความคุ้มค่านะฮะก็คือหน้ากล่องจะเป็นแบบนี้นะ Open Mobile เนี่ยเป็นมือถือที่แบบมันมีอยู่หลายรุ่นนะแต่ว่ารุ่นนี้ที่ได้มาลองคือ F9 Pro นะซึ่ง F9 Pro นะครับก็คือจะมีกล้องคู่นะฮะจะเป็นแบบนี้นี่เป็นกล้องคู่นะฮะนี่เลยไอ้ตรงเนี้ยข้างหลังไม่ใช่ตัวสแกนนิ้วนะฮะแต่ว่าเป็นโลโก้ของเขาครับความเจ๋งของมันคืออะไรปะมันสามารถกดล็อกหน้าจอด้วยเสียงได้ด้วยนะฮะปกติเรากดล็อกหน้าจอด้วยใบหน้าใช่ปะแต่แล้วสเปคเรามาดูสเปคกันก่อนดีกว่านะฮะสเปครุ่นนี้ก็คือเป็น Android 8.1 นะแรม2 กิกรอม16 กิกนะแล้วก็จะมีกล้องหลังอยู่ที่13 ล้านพิกเซลนะครับแล้วก็กล้องหน้าอยู่ที่5 ล้านพิกเซลแต่ว่าอันนี้มันเป็นกล้องคู่ไงแต่ว่ารายละเอียดเขาไม่ได้บอกนะว่าไอ้2ตัวกล้องแต่ละตัวเนี่ยมันเป็นยังไงแต่ว่ารวมๆคือกล้องหลัง13 ล้านพิกเซลนะฮะรองรับ 3G นะฮะไม่ใช่ 4G แล้วก็จอ 6.1 นิ้วนะครับเป็นจอใหญ่ดูใหญ่เลยแล้วก็ความเสียงของมันคือ Super Speaker เดี๋ยวลองดูว่าระบบเสียงเป็นยังไงนะอันนี้ราคาอยู่ประมาณสัก 2,000 บาทนะฮะเนี่ยอันเนี้ยชื่อรุ่นนะครับมันคือ F9 Pro นะฮะนี่วาวๆนะฮะประมาณนี้แล้วก็จริงๆชื่อมันถ้าเราเซิร์ชบน Facebook Google อะไรเงี้ยมันจะชื่อ Open นะฮะแต่จริงๆชื่อบริษัทนะครับก็คือ Open Mobile นะฮะมาดูตัวเครื่องดีกว่านะฮะอันดับแรกนะครับเรื่องของการกดล็อกหน้าจอนี่นะฮะเราปิดใช่ไหมแล้วเราก็เปิดพอเปิดปุ๊บเราอันนี้มันจะเป็นอย่างนี้ครับปลดล็อกหน้าจอเห็นไหมเราเปิดปลดล็อกหน้าจอได้เลยครับก็คือใช้เสียงโดยที่เราบันทึกเสียงไปว่าแบบจะให้พูดว่าอะไรอย่างเนี้ยเราจะพูดว่าปลดล็อกหน้าจออย่างเงี้ยครับปุ๊บเนี่ยเป็นอย่างนี้ใช่ไหมปลดล็อกหน้าจอแน่มาแล้วเห็นไหมสำหรับจอนะฮะก็จะมีขนาดอยู่ที่ 6.1 นิ้วนะฮะถือว่าใหญ่มากๆเลยแล้วก็การจับถือนะฮะถือว่าจับได้ถนัดมือนะจอใหญ่แล้วก็เรียกได้ว่าแบบมันการใช้งานอะไรเงี้ยมันคล่องตัวนะครับดูตัวเครื่องกันดีกว่าครับตัวเครื่องจะเป็นแบบนี้มาสีแดงนะฮะวาวอย่างเงี้ยแล้วก็ด้านหลังเป็นกล้องคู่นะฮะนี่เป็นอย่างเงี้ยดูเห็นกับแสงเนาะประมาณนี้นะฮะน้ำหนักก็ค่อนข้างในการพอสมควรนะครับแล้วก็กล้องหน้าอยู่ข้างหน้านี่มีติ่งแบบนี้นะแล้วก็อันนี้ครับมันยังถอดฝาหลังได้เนี่ยนั่นน่ะเนี่ยมันเป็นพอร์ตแบตได้ครับแล้วก็มันใช้ซิมที่เป็นซิมแบบซิมใหญ่นะฮะนี่แต่ซิมใหญ่นะแล้วก็อันนี้เห็นไหมใส่micro SDได้ด้วยนะครับเนี่ยแล้วก็ปิดไปใช่ปะนี่อันนี้จะมีเป็นอันนี้ด้วยนะ Google Assistant ด้วยนะฮะนี่กำลังฟังนะ Hello มันจะบอกเนี่ยอันนี้จะมีอันนี้ด้วยนะนี่เห็นไหม Google Assistant เนี่ยมันก็จะค้นมาให้เลยนี่เห็นไหม Google Assistant ค้นแบบอะไรพวกนี้มาให้เลยนะฮะการสั่งงานนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูการใช้งานกันดีกว่าครับอันนี้ก็น่าจะพอเห็นหน้าจอเนาะโอเคเรามาดูหน้าจอดีกว่าครับสำหรับ Open Mobile นะครับตัวนี้เนี่ยก็จะมีการใช้งานก็คือครอบคลุมทั่วไปนะฮะก็เป็นมือถือ Android ที่แบบเนี่ยมีการสั่งงานอะไรต่างๆเนี่ยฮะคือเอาเรื่องของเรื่องของธีมก่อนนะฮะเรื่องของธีมเนี่ยก็คือจะบอกว่าคล้ายๆกับUI ของแบรนด์อื่นๆนะฮะที่เป็นแบรนด์แบบอย่างซัมซุงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ถือว่ามันสวยดีนะแล้วก็นี่เปิดไฟฉายนะฮะปึ๊บนี่ตรงนี้ครับนี่คือไฟฉายปึ๊บนี่ครับเปิดไฟฉายนี่มันสามารถที่จะตั้งให้แบบว่าโทรแล้วมันเปิดไฟฉายได้ด้วยนะฮะนี่เดี๋ยวเรามาดูอันนี้สำหรับการตั้งค่านะครับรุ่นนี้เนี่ยรองรับ 3G 2 ซิมแล้วก็รองรับ Wi-Fi ด้วยแต่ Wi-Fi ตัวนี้มันจะเป็น Wi-Fi ที่ 2.4 กิกนะฮะ
แล้วก็รองรับบลูทูธครับนี่คือการเชื่อมต่อใช้งานทั่วไปถือว่าแบบโอเคเราสามารถเชื่อมกับนาฬิกาอะไรอย่างเงี้ยต่างๆได้นะครับแล้วก็นี่ก็จะมีเรื่องของการใช้งานปล่อยฮอตสปอตอย่างนี้ก็ทั่วไปนะฮะมาดูเรื่องของหน้าจอกันครับหน้าจอก็จะแบบเนี่ยอันเนี้ยคือหน้าจอวอลเปเปอร์ต่างๆนะฮะความสว่างตอนนี้เราตั้งเป็นสูงสุดนะฮะแล้วก็อันนี้เจ๋งครับ Color Flash เนี่ยคือ Color Flash เนี่ยหมายถึงว่าถ้าเกิดว่ามีคนโทรมาครับมันจะมีไฟแฟลชขึ้นมาตรงเนี้ยสำหรับผู้หญิงที่แบบใส่ไว้ในกระเป๋าอย่างเงี้ยแล้วก็แบบอาจจะไม่ได้ยินเสียงเงี้ยฮะถ้าเกิดแบบพอเห็นแล้วแสงไฟแฟลชมาปุ๊บก็มีคนโทรมาอะไรเงี้ยนะฮะตัวนี้น่าสนใจนะครับ Smart Wake ก็จะเป็นแบบเหมือนเขาเรียกว่าเป็นเกจเจอร์นะฮะเกจเจอร์คือว่าอย่างสมมติเราวาดตัว C อย่างเงี้ยครับก็จะเข้าแบบว่าเรื่องของการโทรอย่างเงี้ยครับเนี่ยรายชื่อติดต่อโทรศัพท์เนี้ยเราก็เลือกได้ใช่ไหมครับแล้วก็อย่างอันเนี้ยสไลด์ดาวนะฮะสไลด์ดาวเพื่ออะไรก็เข้าไปดูได้นะสำหรับ Smart Wake เนี่ยเราก็สามารถที่จะตั้งช็อตคัทต่างๆได้เนาะก็อยู่ที่เราสนใจถนัดแบบไหนเรื่องของเสียงนะครับก็จะมีการปรับแต่งต่างๆได้นะฮะแต่อันเนี้ยเจ๋งตรงที่ว่ามันมีเรื่องของนี่เลยเรื่องของระบบเสียงครับ Bass Audio Enhance นะฮะก็คือสามารถถ้าเราใส่หูฟังเนี้ยเราสามารถที่จะปรับปรุงเนี่ยเขาจะแปลว่าตัวปรับปรุงสำหรับเสียงหูฟังคือถ้าเราใส่หูฟังเนี่ยก็ทำให้แบบปรับให้ระบบเสียงมันดีขึ้นได้นะฮะแล้วก็เบสเราเนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่องของการแบบใช้เสียงลำโพงนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดต่อพวกหูฟังบลูทูธอย่างเงี้ยก็จะเป็นอันนี้นะฮะเนี่ยเบสเทอร์ลาอย่างเงี้ยก็มีนี่ลองเบสเทอร์ลาเนี่ยมีบทภาพยนตร์กับดนตรีนะฮะเราใช้เพลงเดียวกันนะฮะในการทดสอบนี่เลยอันนี้เปิดเสียงนะนี่เปิดเสียงสุดเลยอันนี้ครับเป็นอย่างนี้อันนี้นะฮะเป็นการเปิดเสียงสุดเลยนี่ปรับปรุงเสียงนี่เข้าไปที่ตรงนี้ครับเบสลาเน็ตลองดูว่าเป็นยังไงเสียงดังมากเลยครับนี่ฮะก็เท่าที่ดูเนี่ยคือเบสลาเน็ตมันจะทำให้ระบบเสียงเนี่ยมันกลายเป็นซุปเปอร์สปีกเกอร์ได้ก็คือทำให้ระบบเสียงแบบมันดังขึ้นนะครับในการเปิดผ่านลำโพงนะแบตเตอรี่นะครับเดี๋ยวลองมาดูคือเมื่อกี้ที่เราให้ดูแบบแบตมันเยอะอยู่พอสมควรแหละแบตใช้งานได้นานนะฮะนี่ก็น่าจะใช้ได้ทั้งวันแหละผมว่านะตอนนี้ยังไม่ใส่ซิมนะฮะแล้วก็เรื่องของความปลอดภัยเมื่อกี้ที่บอกคือเรื่องของการล็อกหน้าจอครับเนี่ยเราปึ๊บเนี่ยนี่นะฮะมันก็จะมีการกวาดนิ้วเฟซอันล็อกคือปลดล็อกด้วยใบหน้านะฮะปลดล็อกด้วยเสียงรูปแบบคือแพทเทิร์นเมื่อกี้ที่เราใช้พินแล้วก็รหัสผ่านนะเรามาดูเรื่องของการปลดล็อกด้วยใบหน้าดีกว่าฮะคือการปลดล็อกด้วยใบหน้าเนี่ยพอกดปุ่ม power ใช่ไหมฮะแล้วก็ตวัดทีหนึ่งนะฮะกระพริบตาเนี่ยฮะเมื่อกี้เราเลือกให้มันกระพริบตาก่อนแล้วถึงจะแบบปลดล็อกใบหน้าได้ครับอันนี้เจ๋งดีเหมือนกันเพราะว่าอันนี้ครับเวลาเราตั้งเรื่องของการปลดล็อกหน้าจอใช่ป่ะตรงเฟซอันล็อกเนี้ยเอาใหม่นี่อันนี้ครับตั้งค่าทำการต่อเอาใหม่นะฮะเนี่ยนิ่งๆนะฮะนี่ได้ละพอได้ละปุ๊บเนี่ยเรามาดูการตั้งค่าครับรูปแบบใช่ไหมฮะเราตั้งปุ๊บนี่มันการต่ออีกทีนึงปุ๊บนี่เลยเสร็จเรียบร้อยละทำไงต่อนะฮะนี่มันมีตรงนี้ฮะเขาบอกว่าตรวจสอบการมีชีวิตชีวาหมายความว่าถ้าเกิดเราคิดว่าจะเอารูปมาไม่ได้หรอกเพราะว่าอันนี้ต้องกระพริบตาด้วยนะเนี่ยต้องกระพริบตาในขณะที่ปลดล็อกเฮ้ยมันเจ๋งดีเอาใหม่ดีปิดนะครับปุ๊บเปิดมาปุ๊บน่ะกระพริบตาทีนึงนะฮะมันถึงจะปลดล็อกหน้าจอโอ้ยเจ๋งชอบนะเอาเรื่องของการใช้งานดีกว่านะฮะคือถ้าเกิดใช้โซเชียลอะไรทั่วไปผมว่าใช้งานได้ดีแหละแต่ว่าด้วยน้ำหนักเนี่ยของมันเนี่ยอาจจะค่อนข้างที่จะหนักกว่ามือถือทั่วไป
อยู่ระดับหนึ่งนะฮะแต่ว่าก็ไม่ได้หนักอะไรมากหรอกแต่หมายความว่ามันด้วยวัสดุด้วยงานประกอบแล้วอ่ะมันดูไม่เบาเหมือนที่เคยจับมานะฮะอันนี้คือเรื่องของหน้าจอนะครับก็จะสามารถที่จะปรับแต่งเรื่องของวิดเจ็ตได้ด้วยนี่ฮะวิดเจ็ตก็จะมีอันนี้นี่เนี่ยก็จะมีแบบเรื่องของการเชื่อมต่ออย่างเรื่องของการจราจรอย่างเงี้ยฮะมันก็แตะค้างเพื่อเราวิดเจ็ตคืออันนี้นี่ไงมันจะมีวิดเจ็ตที่แบบเรื่องของการจราจรอย่างนี้ได้ด้วยนะฮะเนี่ยก็จะมีหน้าโฮมแบบเนี้ยแล้วก็ปัดขึ้นมาปุ๊บนะฮะอันนี้ก็จะมีเห็นเปล่านี่เห็นไหมนี่ไงอันนี้ครับก็คือจะเป็นแบบเรื่อง Wi-Fi Bluetooth นะฮะซิมการ์ดเปิดโหมดเครื่องบินนะครับแล้วก็หมุนหน้าจอโลเคชันแล้วก็โปรไฟล์เสียงนะฮะอันนี้ก็ใช้งานก็แบตก็ถือว่าโอเคนะฮะเดี๋ยวดูตัวอย่างภาพถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งก็คือเรื่องของกล้องนะครับการตั้งค่าเนี่ยมีแกลเลอรี่นะฮะแล้วก็นี่เครื่องคิดเลขนะฮะแล้วก็เครื่องบันทึกเสียงนะฮะการจัดการไฟล์ก็คือทั่วๆไปนะฮะฟังเพลงวิทยุ FM ก็มีนะเรามาดูเมนูกล้องดีกว่าครับเมนูกล้องครับการถ่ายภาพนิ่งเนี่ยมันก็จะสามารถถ่ายด้วยความละเอียดที่13ล้านพิกเซล8ล้านพิกเซล5ล้านพิกเซล2ล้านพิกเซลแล้วก็1ล้านพิกเซลนะฮะอันนี้ก็คือจะเป็นกล้องหลังนะมาดูที่ขนาดภาพนะฮะก็เป็นภาพตัวอย่างนะฮะอันนี้คือการถ่ายช็อตต่อเนื่องนะฮะจะเป็น40ช็อต99ช็อตนะลองมาดูเมนูกันนะครับISO เนี่ยเลือกเป็น100อัตโนมัตินะครับแล้วก็ถึงเท่านี้เลย2561 Open Mobile เนี่ยก็จะมีเมนูกล้องหลักๆเนี่ยก็คือ2อันก็คือมีวิดีโอกับภาพถ่ายใช่ไหมฮะแล้วก็อันนี้เป็นการกลับกล้องมาที่กล้องหน้าเป็นอย่างนี้นะฮะอันนี้คือภาพที่ได้จากกล้องหน้านะฮะอันนี้คือเป็นการจับภาพเมื่อเรายิ้มนะฮะก็คือถ้าเกิดเรายิ้มเนี่ยปุ๊บเห็นไหมยิ้มอย่างเงี้ยมันก็จะแบบถ่ายภาพอัตโนมัติอย่างเงี้ยฮะออโต้เลยนะฮะถ้าเกิดไม่เอาก็ปิดก่อนนะแล้วก็อันนี้เป็น HDR นะฮะนี่จับภาพ HDR นิ่งๆไว้เนาะนี่ครับเป็นอย่างนี้ครับอันนี้คือภาพที่ได้นะฮะจับภาพ HDR นะแล้วก็จะมีโหมดนี่เลยนี่ครับเขาเรียกว่าเป็นโหมดที่แบบถ่ายแล้วเห็นอายุเนี่ยปัดซ้ายปัดขวาเปลี่ยนโหมดนะฮะนี่เป็นงี้นี่มีอายุด้วยนะนี่สมมติว่าอันนี้แล้วกันแล้วก็เป็นโหมดต้องเห็นอันเนี้ยเดี๋ยวไปทำให้ดูนี่เลยยิ้มดูซิโหมดอันนี้ลองชู2นิ้วดูซินี่แล้วก็อันนี้เซลฟี่เขาเรียกว่าเซลคาเมล่านะฮะมีไว้พร้อมโฟโต้เยี่ยมอันนี้ลองดูปึ๊บโฟกัสที่ใบหน้านะฮะแล้วมันก็จะมีเสียงบอกนะเดี๋ยวเราลองเล่นดูนะแล้วก็อันเนี้ยชู2นิ้วนะครับนี่เป็นโหมดที่แบบให้เราชู2นิ้วลองชู2นิ้วดูนี่กดถ่ายรูปหลัง3 วิจะถ่ายอัตโนมัตินะฮะแล้วก็อันนี้ล่ะเซชีตนี่ฮะพอเราบอกว่าเซชีตปุ๊บมันจะถ่ายรูปเลยเซชีตนะฮะเสร็จละนะฮะคือสามารถสั่งงานด้วยเสียงได้ด้วยแล้วก็อันนี้อะไรอีกถ่ายโฟกัสใบหน้านะครับแล้วก็กด3รูปอันนี้โหมดธรรมดาแล้วกันมาดูอันนี้ครับโหมดการตั้งค่าต่างๆนะฮะก็คืออันนี้คือเรื่องของรูรับแสงนะนี่เป็นอย่างเงี้ยไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าน่าจะเห็นอยู่นะโอเคก็คือปรับเนี่ย-3 -3อย่างนี้นะฮะกลับมาที่ตรงนี้นี่เอฟเฟกต์สีนะฮะก็ปรับได้เป็นไม่มีโมโนนี่แล้วจะเป็นแบบสีขาวดำฮะเนกาทีฟอย่างเงี้ยแล้วก็เอ็กควานี่เป็นควาสีนี้ไว้บอร์ดนะฮะนี่ภาพยนตร์สงบมีเยอะนะฮะลองเลือกดูแล้วกันนะฮะโหมดสำเร็จรูปนี่มีโหมดอัตโนมัติกลางคืนนะฮะดวงอาทิตย์ตกงานเลี้ยงพอร์เทรตนี่มีพอร์เทรตด้วยนี่ทิวทัศน์พอร์เทรต
กลางคืนเนี้ยละครเวทีชายทะเลหิมะมีเยอะนะครับไว้บาลานซ์นะครับนี่ตั้งค่าไว้บาลานซ์ได้นี่จะเป็นนี่หลอดใต้นะฮะหรือว่าจะเป็นฟลูออเรสเซนต์แล้วแต่ถ้าเกิดปรับโนมัสก็จะเป็นอย่างนี้นะเรื่องความคมชัดนะฮะก็คือนี่โหมดตัวนี้เริ่มต้นนะครับแล้วก็ปานกลางนะครับสูงเนี่ยสีเรื่องความอุ่นตัวนะครับตอนแรกมันจะปรับอยู่ที่ปานกลางทั้งหมดเลยเรื่องของการป้องกันการกระพริบก็คือเวลาเราถ่ายวิดีโอเงี้ยครับก็จะเลือกได้เป็น50 เฮิร์ตซ์นะครับหรือว่าจะเป็น60 เฮิร์ตซ์นี่เราปรับได้เลยปกติเป็น50 เฮิร์ตซ์นี่คือเรียกค่าเริ่มต้นนะฮะเดี๋ยวเราลองถ่ายรูปดีกว่านี่กล้องมันจะจับได้ด้วยว่าอายุเท่าไหร่อย่างอันเนี้ย7 ขวบ6 ขวบ8 ขวบ8 ขวบ12 ขวบ12 ขวบเลยเหรอแต่งภาพเสร็จแล้วก็สามารถที่จะเอามาแต่งภาพได้ด้วยนี่ไหนนี่ใส่มงกุฎเหรอใส่แว่นเติมหนวดได้ด้วยแล้วรุ่นเนี้ยกล้องมันสามารถจะดูได้ว่าเราอายุเท่าไหร่แต่ว่าไอตอนถ่ายมันไม่ได้ขึ้นอายุนะแต่ว่าไอตอนที่กำลังจะกดถ่ายมันจะขึ้นอายุไงอันนี้คือมือถือของ Open Mobile นะ F9 Pro ซึ่งแบบเนี่ยเอาให้เด็กถือมันก็ยังโอเคละคือเรามองว่ามันน้ำหนักเยอะไปหน่อยนึงแต่ว่าในการที่ให้มือเด็กถือมันก็โอเคไม่ได้ตีเด็ดอะไรนะครับจอเนี่ยจอใหญ่เหมือนกันนะแล้วก็แบบเด็กๆก็สนุกกับมันได้นะฮะถ้าเกิดใครแบบอยากจะให้เด็กให้ทุกผู้สูงอายุหรือว่าให้คนที่อยากมีมือถือราคาระดับ1,000-2,000นะครับ